เรือรบนั่นเอง นี่เรือใหม่เรือระดับ5 ดาวนี่ผมมีเรือลำนี้3 ลำแล้ว4 ลำ5 ลำ6 ลำ7 ลำ8 ลำ9 ลำ10 ลำมี10 ลำแล้วจอดแรกโอเคลุยมีแค่4 คนออกมาแล้วด่านน้ำแข็งนี่พอได้เพียงแค่ทีมกูไม่ออกก็พอนะถ้าออกหรือไม่ก็กดตรงนี้ชิบหายอุ้ยเชื่อตกใจเสียงทีมฝั่งมันออกอย่างนี้ก็สวยนี่คือเรือลาดตระเวนเหรอก็ไม่เกี่ยวทีมเราออกจะออกทำไมดีนะที่เป็นเวลน้อยตอนนี้ผมเวล9แล้วโอ้ยเรือประจันบานไม่สู้นะไปก่อนดีกว่าอันนี้เป็นเรือก็ไม่ใช่เรือนั้นนะไม่ใช่เรือตอร์ปิโดมันเป็นเรือครึ่งตอร์ปิโดครึ่งประจันบานครึ่งเรือพิฆาตครึ่งเรือประจันบานคันนี้อย่าชนโอ้ยไม่โดนทำไมมันดูแหลกๆวะแล้วไม่ยอมแพ้กัน3 คันจะตายพวกเราเพื่อนเราโดนแล้วครับโดนไปนิดนึงไม่เป็นไรในข้าจัดการเองจะชนภูเขาน้ำแข็งเดี๋ยวคันนี้ผมใกล้จะได้แล้วเนี่ยที่ผมอยากได้คือเรือคันนี้ผมอยากได้มากไม่รู้จะได้ตอนไหนยิงไปแล้วครับเรือประจันบานอยู่ข้างหน้ายิงไม่ได้ผิดเขาเพื่อนเราโดนแล้วสุดยอดเลยยังไม่หายใครเนี่ยฝนก็ตกแต่ตอนนี้ฝนหยุดแล้วแหละทำไมเรือประจันบานแม่งวิ่งเร็วจังวะปกติไอเกมเรือรบในคอมเรือประจันบานมันจะช้าอันนี้มันเร็วที่ตายไม่สมจริงเรื่องเครื่องดิเฮ้ยยิงเข้าไปติดเขามาดิครับขอละโจนึกว่าแน่นี่ผมได้สกินนี้มาฟรีๆเลยสกินที่มีผลึกเกาะเพื่อนเรายิงติดเกาะใครยิงพวกเราโดนไปแล้วเพื่อนเราไฟไหม้โอเคดับแล้วเพื่อนเราเสียเปรียบแล้วเนี่ยยิงเพื่อนเรายิงทีละนัดอะแต่มันยิงชุดหนึ่งเสียเปรียบแล้วเนี่ยเพื่อนทำอะไรเพื่อนจะมาช่วยแล้วยิงไปตุ้มบอยตอร์ปิโดเราจะมันเคลื่อนที่
นะเพื่อนยิงมาได้ตายเก็บควันไม่บังตายชัวร์เฮ้ยโดนไปแล้วเฮ้ยอะไรเนี่ยเริ่มคนแล้วแมมเว้ยไอ้ลูกมาลีไอ้ลูกอีแมมตายสิวะเป็นไงล่ะแล้วVP35อุ้ยอันดับหนึ่งอ่ะผมโคตรเทพอ่ะโอ้โหคนมันเก่งเลยกันฆ่ามันได้เพื่อนฆ่ามันอ้าวตายคู่1-2-0อันดับหนึ่งครับผมจัดสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับผมด้วยบายครับ